สังเกตกันไหมทุกคน เวลาเรานึกถึงคำว่าเงินหรือความร่ำรวยเนี่ยภาพแรกที่ลอยมาในหัวคืออะไรกันคะ อ๋อ ถ้าเป็นผมนะ ภาพแรปเปอร์ใส่สร้อยทองเส้นเท่าโซ่คิตตี้ลอยมาเลยครับ หรือไม่ก็อีโมจิหน้าตาแบบนี้เลย หน้าตาเป็นเงินเลี่ยมทองเลยครับ ใช่ป้าหรือในพวกการ์ตูนตาของตัวละครจะเปลี่ยนเป็นรูปถุงเงินที่มีเครื่องหมายตัว S แล้วก็มีขีดเส้นตรงตัดกลางตัวใหญ่ๆตัวนี้เลย S ไงคุณ ใครๆก็รู้ปะสัญลักษณ์สากลแห่งความมั่งคั่งเลยนะเนี่ย ก็นั่นแหละค่ะ แต่เคยเอะใจกันบ้างหรือเปล่าว่าคำว่าดอลลาร์หรือดอลลาร์ในภาษาอังกฤษเนี่ยมันสะกดขึ้นต้นด้วยตัว D D O L L A R แล้วทำไมสัญลักษณ์แทนเงินตราของมันถึงกลายเป็นตัว S ที่มีขีดค่าไปได้ล่ะคะทำไมไม่ใช้ตัว D ขีดค่าเหมือนสกุลเงินอื่นๆ เฮ้ย ทำไมผมไม่เคยคิดมุมนี้เลยล่ะเนี่ย พวกคุณที่ดูอยู่ก็ไม่เคยคิดเหมือนกันใช่ไหมล่ะ สารภาพมาเสียดีๆนะ วันนี้ช่อง Zero to Know จะพาทุกคนไปเจาะเวลาหาคำตอบกันค่ะ บอกเลยว่าจุดเริ่มต้นของเครื่องหมายนี้ ไม่ได้มาจากความอัจฉริยะของรัฐบาลอเมริกา แล้วก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาแบบเท่ๆเลยด้วยนะคะ แต่มันเริ่มต้นจากความขี้เกียจลายมือหวัดของพ่อค้าคนหนึ่งเมื่อ 200 กว่าปีก่อนค่ะ ก่อนจะไปถึงตัวสัญลักษณ์ดอลลาร์เราต้องเคลียร์เรื่องชื่อกันก่อนครับ เพราะคำว่าดอลลาร์เนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้มีต้นกำเนิดในอเมริกาเลยแม้แต่น้อย แต่มันเริ่มขึ้นในหุบเขาเล็กๆแห่งหนึ่งในยุโรปกลางครับ ย้อนกลับไปช่วงต้นศตวรรษที่ 16 หรือปีคศ 1519 นู่นเลยค่ะ ตอนนั้นเศรษฐกิจยุโรปกำลังขยายตัวอย่างก้าวกระโดด ทุกคนต้องการเงินตราที่เป็นมาตรฐาน มั่นคง น่าเชื่อถือ แล้วก็มีการค้นพบเหมืองเงินขนาดใหญ่ในหุบเขาที่ชื่อว่าโยอาคิมสทาวหรือโยอาคิมสทาเลอร์ครับ ซึ่งปัจจุบันตั้งอยู่ในสาธารณรัฐเช็กค่ะ แล้วเขาก็เอาเงินจากเมืองนี้มาผลิตเป็นเหรียญเงินขนาดใหญ่ที่มีเนื้อเงินบริสุทธิ์สูงมาก คนก็เลยเรียกเหรียญนี้ตามชื่อหุบเขาว่า Joachimsthaler หรือ Joachimsthaler ครับ คุณพระชื่อยาวมากเลยนะคะ เรียกทีนึกว่าท่องคาถาแฮร์รี่พอตเตอร์ ใช่ไหมล่ะ พ่อค้าในยุคนั้นเขาก็คิดเหมือนคุณนั่นแหละ ใครจะไปนั่งเรียกชื่อยาวขนาดนั้นเวลาซื้อขายผักปลา เขาก็เลยเรียกย่อสั้นๆ เหลือแค่คำว่า Thaler ซึ่งมีรากศัพท์มาจากคำว่า Tal ที่แปลว่าหุบเขาในภาษาเยอรมันนั่นเองครับ ความฮิตของเหรียญทาเลอร์เนี่ยกระจายไปทั่วโลกเลยนะคะ จนกระทั่งภาษาเนเธอร์แลนด์เอาไปเรียกเป็นดาเลอร์แล้วเมื่อเดินทางข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกไปถึงหูของชาวอังกฤษ มันก็ค่อยๆเพี้ยนเสียงจนกลายเป็นคำว่าดอลลาร์หรือดอลลาร์อย่างที่เราคุ้นหูกันในปัจจุบันนี้แหละค่ะ โอเค ตอนนี้เราได้คำว่าดอลลาร์มาครองโลกแล้ว แต่คำถามค้างใจคือ แล้วตัวดอลลาร์มันโผล่มาจากไหนล่ะครับ ในเมื่อดอลลาร์สะกดด้วยตัวดี ท่านงั้นขอเชิญพบกับทฤษฎีการวิวัฒนาการทางอักษรศาสตร์ หรือการกลายพันธุ์ของตัวหนังสือ ที่นักประวัติศาสตร์การเงินยอมรับกันเป็นเอกฉันท์ที่สุดค่ะ เรื่องของเรื่องคือในช่วงปลายศตวรรษที่ 18 ดินแดนอเมริกาเหนือยังไม่มีระบบเงินตราของตัวเองเป็นชิ้นเป็นอัน เงินที่หมุนเวียนและทรงอิทธิพลที่สุดในตอนนั้น คือเหรียญเงินสเปนที่เรียกว่าเปโซหรือที่เรียกอีกชื่อว่า Spanish Dollar นั่นเองค่ะ แล้วตัวเอกของเรื่องนี้คือพ่อค้าชาวไอริชคนหนึ่งครับ เขาชื่อว่าโอลิเวอร์พอลล็อกพาวของที่ต้องเขียนบัญชีรายรับรายจ่ายด้วยลายมือทุกวัน ย้ำว่าสมัยนั้นยังไม่มีเครื่องพิมพ์ดีดหรือ iPad นะจ๊ะ ต้องจุ่มมือเขียนมือล้วนๆเลย เวลาพอลล็อกจะจดบันทึกคำว่าเปโซหลายๆ เปโซในสมุดบัญชีเนี่ยตัวย่อมาตรฐานในยุคนั้นคืออักษรตัวใหญ่ตัว P แล้วตามด้วยตัวอักษรตัว S ตัวเล็กที่เขียนเยื้องขึ้นไปด้านบนขวาในฐานะตัวยกสัญลักษณ์แบบนี้เลยค่ะ P S P S ลองคิดสภาพนะครับ พ่อค้าคุมบัญชีการค้ากองทัพ ต้องเขียนตัว P S P S วันละหลายร้อยรอบ เขียนตั้งแต่เช้ายันค่ำวันแรกๆก็เขียนสวยอยู่หรอก พอผ่านไปนานๆเข้า สัญชาตญาณความขี้เกียจและต้องการความไวเริ่มทำงาน ลายมือมันก็เลยหวัดขึ้นเรื่อยๆ จากตัว P แยกกับตัว S มือมันก็ลากเร็วขึ้นจนเอาตัว S สไลด์เข้ามาพาดทับแกนตั้งของตัว P ซะงั้น ใช่เลยค่ะ เขียนหัวตัว P ลากลงมาปุ๊บตวัดตัว S ครอบทับทันที พอทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนรูปตรง P มันค่อยๆหายไป เหลือแค่แกนตั้งเส้นเดียวแล้วมีตัว S ล้อมรอบตุ้มกลายเป็นเครื่องหมายดอลลาร์เฉยเลยค่ะ นักประวัติศาสตร์ค้นพบหลักฐานชัดเจนมากในจดหมายและงบดุลที่พอลล็อกเขียนส่งให้โรเบิร์ตมอริสในปีคศ 1778 สรุปสั้นๆ คือมันเกิดจากความขี้เกียจเขียนลายมือหวัดของพ่อค้าคนหนึ่งเมื่อ 200 กว่าปีก่อนค่ะ โห สุดยอด ความขี้เกียจเขียนตัวย่อบัญชีในวันนั้น กลายเป็นไอคอนการเงินโลกในวันนี้
ถ้าแม่มาบ่นว่าผมขี้เกียจผมจะบอกแม่ว่าผมกำลังสร้างประวัติศาสตร์อยู่นะครับแม่ เบรกก่อนเลยคุณ อย่าเพิ่งเอาความขี้เกียจไปอ้างกับแม่นะคะ แต่จริงๆ แล้วนอกจากทฤษฎีลายมือหวัดเนี่ย มันยังมีตำนานเมืองและทฤษฎีทางเลือกอื่นๆ ที่คนชอบพูดกันบ่อยมากเลยนะคะ อ๋อ ทฤษฎีตัวย่อประเทศใช่ไหมครับ ที่บอกว่ามาจากคำว่า United States เอาตัว U กับตัว S มาเขียนซ้อนกัน โดยเอาตัว U มาทับตัว S แล้วพอนานๆเข้าก็ตัดฐานโค้งข้างล่างของตัว U ออก เหลือแค่เส้นตรงสองสั้นขีดขวางพาตัว S อันนี้เป็นทฤษฎีที่ป๊อปปูล่ามากค่ะ ฟังดูชาตินิยมสุดๆ แต่นักประวัติศาสตร์บอกว่า ผิดจ้า เพราะเครื่องหมาย S นี้มีหลักฐานการใช้งานในสมุดบัญชีก่อนที่สหรัฐอเมริกาจะประกาศเอกราช แล้วตั้งชื่อประเทศซะอีกค่ะ เอ้า หักมุมเฉย แล้วมีทฤษฎีอื่นอีกไหมคุณ มีอีกอันที่เท่ไม่แพ้กันเลยค่ะ คือมาจากเสาแห่งเฮอร์คิวลิสหรือ Pillars of Hercules ซึ่งเป็นสัญลักษณ์บนตราอาร์มสเปนที่ปรากฏอยู่บนเหรียญเงินสเปนโบราณ บนเหรียญจะมีรูปเสาสองต้น แล้วมีริบบิ้นพันม้วนล้อมรอบเสาเป็นรูปตัว S ดูไกลๆแล้วคล้ายเครื่องหมาย S มากเลยนะคะ ซึ่งสัญลักษณ์นี้ก็ส่งอิทธิพลต่อเครื่องหมายสีเฟราของโปรตุเกสเหมือนกันนะคะ จากจุดเริ่มต้นที่เป็นแค่ความหวั่นในสมุดบัญชี เครื่องหมาย S ก็ขยายอิทธิพลไปทั่วโลก ไม่เว้นแม้แต่วงการศิลปะครับ ศิลปินระดับ legendary อย่างแอนดี้ วอร์ฮอลยังหลงไหลมันมาก ถึงขั้นเอาเครื่องหมาย S ไปวาดเป็นผลงานป๊อปอาร์ตชิ้นยักษ์แปะบนกำแพงแกลเลอรี่ แล้วประกาศว่าการทำธุรกิจและหาเงินนี่แหละ คืองานศิลปะที่บริสุทธิ์ที่สุด ยุคนี้ก็ยังมีศิลปินอย่างเคชาหรือไทยดอลลาร์เอสที่เอาไปใส่ในชื่อเท่ๆเลยค่ะ แต่เรื่องที่ล้ำที่สุดและวัยรุ่นสายเทคต้องร้องว้าวก็คือ เจ้าเครื่องหมาย S เนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ในโลกการเงินหรือศิลปะนะคะ แต่มันกระโดดข้ามไปฝังอยู่ในรหัสพันธุกรรมของคอมพิวเตอร์ด้วย ทุกคนลองก้มมองแป้นคีย์บอร์ดของตัวเองตอนนี้เลยครับ สังเกตปุ่ม Shift แล้วเลข 4 ไหม มันคือปุ่มเครื่องหมายดอลลาร์ใช่ปะ เคยสงสัยไหมว่าทำไมต้องเป็นสัญลักษณ์นี้ ทำไมปุ่มยูโรหรือปอนด์ถึงไม่อยู่บนแถวเลขหลัก ทั้งที่ระบบเงินเหล่านั้นก็สำคัญ คำตอบคือเรื่องของสิทธิพิเศษระดับ VIP ในประวัติศาสตร์เทคโนโลยีค่ะ ในช่วงคริสตศตวรรษที่ 1,600 ตอนที่เขากำลังสร้างมาตรฐานโค้ดคอมพิวเตอร์ดั้งเดิมที่เรียกว่า ASCII เครื่องหมายดอลลาร์เป็นสัญลักษณ์เดียวที่เกี่ยวกับเงินตราที่ถูกบรรจุลงในระบบ 7 บิตแรกสุดเลยค่ะ เพราะคอมพิวเตอร์ยุคแรกถูกสร้างมาเพื่อประมวลผลข้อมูลธุรกิจและบัญชีเป็นหลัก ปุ่มนี้เลยต้องกดง่ายแล้วเข้าถึงได้ทันทีค่ะ แล้วพอปุ่มนี้มันกดง่าย กดสะดวก อยู่ใกล้แค่นิ้วเอื้อม เหล่านักพัฒนาภาษาโปรแกรมมิ่งในยุคต่อมา ก็เลยปิ๊งไอเดีย หยิบเอาเครื่องหมาย S มาทำเป็นอักขระควบคุมพิเศษ หรือที่ในภาษาคอมพิวเตอร์เรียกว่า SIGIL ซะเลย ใช่แล้วค่ะ ถ้าใครเป็นสายเขียนโค้ดจะรู้เลยว่า ภาษาโปรแกรมมิ่งระดับตำนานอย่าง PHP และ Perl ใช้เครื่องหมายดอลลาร์ในการประกาศตัวแปร หรือ variable declaration ทุกครั้ง เช่นเวลาจะสร้างตัวแปรขึ้นมาก็ต้องเขียนว่า $variable หรืออย่างในภาษา JavaScript ยุคปัจจุบัน เราก็ใช้มันในกระบวนการ string interpolation หรือการใส่ค่าตัวแปรแทรกไปในข้อความ ผ่านรูปแบบ $ติก้า expression นั่นเองค่ะ ยิ่งถ้าใครทันยุค jQuery นะครับ เครื่องหมายดอลลาร์ตัวเดียวโดดๆนี่คือพระเจ้าเลย เป็นตัวแทนฟังก์ชันหลักในการเลือกธาตุต่างๆ บนหน้าเว็บ เพราะในแง่ของหน่วยความจำเนี่ย พิมพ์คำว่า jQuery ใช้หน่วยความจำ6 ไบต์ แต่ถ้าพิมพ์ดอลลาร์ใช้หน่วยความจำแค่ 1 ไบต์ ประหยัดเวลาแถมโค้ดกระชับขึ้นเป็นกองเลย เห็นไหมคะว่า สัญลักษณ์ VIP ตัวเดียวที่เราเห็นกันจนชินตาบนหน้าจอแอปธนาคาร บนสเตตัสโซเชียลของเหล่าเซเลบหรือแม้แต่ในทุกๆบรรทัดของโค้ดคอมพิวเตอร์ที่ขับเคลื่อนแอปพลิเคชันระดับโลกในตอนนี้ ทั้งหมดมันแปลสภาพมาจากอำนาจทางการเงินในอดีต ผสมผสานกับความล้าสมัยที่ทรงพลังในโลกเทคโนโลยี แล้วที่สำคัญที่สุด มันเริ่มต้นมาจากความขี้เกียจตวัดลายมือหวัดของพ่อค้าคนหนึ่งเมื่อ 200 กว่าปีก่อนครับ เพราะฉะนั้นครั้งต่อไปที่คุณพิมพ์คอร์ดหรือโอนเงินแล้วเห็นเครื่องหมายดอลลาร์ก็จงภูมิใจในความขี้เกียจที่มีประโยชน์ชิ้นนี้กันนะคะ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระ เปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป